นั่งทำงานไม่ได้คิดว่าพื้นที่ตรงนี้เขาเป็นคนพักคนเดียวก่อนที่คุณจะเล่นกิจกรรมคุณต้องมาตรวจสอบดูว่าที่อื่นมันไม่รบกวนแจ้งไปที่1555เขตคลองเตยหลายครั้งไม่มีอะไรแก้เลยใช้เครื่องกระจายเสียงไม่เป็นเด็กร้องเรียนไม่เป็นไรมันไม่เสียงดังมันรบกวนตอนที่เขาใช้เครื่องนี่อยู่เหมือนคนมาตะโกนใส่คุณตอนทุกคุณทำงานคุณจะทำงานได้ไหมงี่เง่ารำคาญแล้วสายน้ำผึ้งแล้วก็สายน้ำทิพย์สุขุมวิทซอย22โรงเรียน